หัวมุมถนนมีชายแก่ขอทานคนหนึ่งเขาถือดอกไม้แห้งในมือยื่นให้คนที่เดินผ่านแต่ทุกคนต่างเมินหน้าหนีบางคนถึงกับหัวเราะเยาะไอ้บ้านี่ใครจะเอาดอกไม้จากขอทานแต่จู่ๆเด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาเธอยิ้มกว้างแล้วรับดอกไม้นั้นไว้ด้วยสองมือขอทานคนนั้นร้องไห้เขาบอกว่านี่คือดอกไม้จากเมียของเขาที่จากไปนานแล้วเขาแค่อยากแบ่งความงามนั้นให้ใครสักคนหลังวันนั้นคนในเมืองเริ่มมีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นเพราะดอกไม้ดอกเล็กๆที่ใครก็ไม่สนใจได้เบ่งบานในใจใครบางคนความเมตตาไม่เลือกชนชั้นไม่เลือกมือที่ยื่นให้อย่าให้หัวใจเราชินชากับความงามที่แฝงอยู่ในสิ่งเล็กน้อย